ชาวบ้านแตกตื่นเจอปลาลอยตายเต็มทะเลสาบอากาศบ้านเราตอนนี้หนาวนะคะบางที่ก็มีแม่คะนิ้งนะคะไม่ว่าเหนืออีสานก็หนาวเลยนะคะแม้กระทั่งกรุงเทพก็หนาวเลยนะคะแต่ว่าปลามันคงไม่ชอบนะคะเกิดน็อกน้ำตายเป็นจำนวนมากนะคะหลังจากที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า20องศานะคะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทำให้ปลาในบึงขนาดใหญ่ในหมู่บ้านพฤกษา15นะคะหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าทะเลสาบของหมู่บ้านปลานอกน้ำลอยเต็มเลยนะคะโดยเพจที่ชื่อว่าข่าวสารเมืองสมุทรปราการ V2 ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าบางปูหนาวจัดปลานอกน้ำที่หมู่บ้านพฤกษา15ลอยเกลื่อนแล้วก็จะมีรูปปลาจำนวนมากเลยนะคะลอยเต็มเลยนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะจากสภาพอากาศที่ลดลงของประเทศไทยนะคะเมื่อวันที่7ธันวาคม2562นะคะและก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะลดลงกว่าต่ำกว่า20องศานะคะที่จังหวัดสมุทรปราการทำให้ปลาที่บึงขนาดใหญ่นะคะน็อกน้ำตายนะคะและก็มีชาวบ้านบางรายนะคะนำปลาที่ตายพวกนี้นะคะไปทำอาหารนะคะจากการตรวจสอบนะคะพบว่าทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่นะคะประมาณ50ไร่นะคะอยู่ในหมู่บ้านพฤกษา15นะคะตำบลเทศบาลแพร่กษาใหม่จังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งปลาดังกล่าวนะคะน็อกน้ำมาหลายวันแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะแต่มาวันนี้ซึ่งอุณหภูมิต่ำกว่า18องศาทำให้น้ำเย็นจัดนะคะส่งผลให้ปลาไม่สามารถต้านทานความเย็นของน้ำได้จึงลอยตายเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งปริมาณของปลาที่ลอยเหนือน้ำเนี่ยนะคะคือตายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 ตันเลยนะคะเยอะจริงๆเลยนะคะถ้าหากอากาศเย็นก็คงเป็นแบบนี้สักระยะหนึ่งนะคะซึ่งจะเกิดผลกระทบกับปลาและก็แหล่งน้ำธรรมชาติอีกแน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่ในโครงการหมู่บ้านพฤกษาเขาบอกนะคะนี่เลยนะคะโอ้ปลาเยอะจริงๆเลยนะคะมันปลามันหนาวนะคะมันน็อกก็เลยน็อกน้ำนะคะแม้กระทั่งคนนะคะช่วงนี้ก็มีอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศมันเย็นลงจัดนะคะมีการหนาวตายคือขาดผ้าห่มนะคะมีการหนาวตายกันเยอะเลยนะคะหลายรายเลยนะคะก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ